ไม่ไกลจากชายฝั่งของเขตนอร์ททัมเบอร์แลนด์ทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษเป็นที่ตั้งของเกาะลินดิสฟานเกาะเล็กๆที่ได้รับฉายาว่าเกาะศักดิ์สิทธิ์หรือ Holy Island ศูนย์กลางความสัมพันธ์ระหว่างชาวแองโกลแซกซอนกับศาสนาคริสต์เกาะที่เต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งความเชื่อศรัทธาการสร้างอารามคริสเตียนแห่งแรกๆในอังกฤษปาฏิหาริย์ของนักบุญไปจนถึงการรุกรานของชาวไวกิ้งซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกไว้ตั้งแต่ศตวรรษที่6อับดุลไททูบจะขอพาไปทำความรู้จักเกาะศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสนใจนี้กันให้มากขึ้นไปติดตามพร้อมกันเลยครับ 1. ยุคทองของเกาะลินดิสฟานช่วงเวลาที่เรียกกันว่าเป็นยุคทองของเกาะลินดิสฟานก็คือเมื่อมีการก่อตั้งอารามคริสเตียนแห่งแรกขึ้นในการปกครองของราชอาณาจักรนอร์ทรัมเบียแห่งแองโกลแซกซอนเดิมบริเวณพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษยังนับว่าไม่ค่อยมีความมั่นคงและมักถูกโจมตีจากชาวอังกฤษพื้นเมืองอยู่บ่อยครั้งแม้แต่ชาวโรมันก็ไม่ตั้งถิ่นฐานที่นี่จนพระเจ้าไอดาแห่งเบอร์นิเซียกษัตริย์ชาวแองเกลียซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่6ต้นราชวงศ์กษัตริย์แห่งชาวแองโกลแซกซอนเดินทางมาถึงดินแดนแถบนี้ทางทะเลและก่อตั้งอาณานิคมขึ้นที่หมู่บ้านแบมบาระบนแผ่นดินใหญ่ตรงข้ามกับอ่าวลินดิสฟานส่วนอารามแห่งแรกบนเกาะศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก่อตั้งขึ้นในปี634โดยนักบุญเอดานแห่งลินดิสฟานนักบวชชาวไอริสที่ถูกส่งมาจากอารามไอโอนาในสกอตแลนด์ตามคำขอของพระเจ้าออสวอลแห่งนอร์ทรัมเบียกษัตริย์ที่สืบทอดการปกครองแบมเบอระในเวลาต่อมาด้วยการสนับสนุนจากกษัตริย์นักบุญเอดานกับเหล่านักบวชจึงก่อตั้งสำนักศาสนาที่เกาะลินดิสฟานและทำงานเป็นมิชชันนารีเพื่อเปลี่ยนให้ชาวแองโกลแซกซอนในท้องถิ่นหันมานับถือศาสนาคริสต์ซึ่งนอกจากที่ลินดิสฟานแล้วนักบวชกลุ่มนี้ยังประสบความสำเร็จในภารกิจเผยแผ่คริสตศาสนาไปยังราชอาณาจักรเมอร์เซียซึ่งเป็นหนึ่งในอาณาจักรของชาวแองโกลแซกซอนด้วยโดยนักบุญเอดานพำนักที่เกาะลินดิสฟานจนถึงแก่กรรมในปี651มีการแสดงความเห็นว่าเหตุที่เกาะแห่งนี้ได้รับเลือกให้เป็นที่ตั้งของอารามอาจจะเป็นเพราะเป็นเกาะโดดเดี่ยวและใกล้กับแบมบาระส่วนชื่อเกาะนักประวัติศาสตร์ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าลินดิสฟานมีต้นกำเนิดมาจากที่ใดแต่มีการเชื่อมโยงเข้ากับกลุ่มคนที่รู้จักกันในชื่อลินดิสซี่แห่งลินคอนเชอร์และแม้ว่าในปัจจุบันจะเหลือโครงสร้างดั้งเดิมของเกาะลินดิสฟานที่สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่7เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่หลักฐานทางวรรณคดีก็ชี้ให้เห็นว่าภูมิประเทศของเกาะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากในช่วงที่มีการก่อสร้างอารามเพื่อวางรากฐานของคริสตศาสนานักบุญเอดานและนักบวชได้ก่อตั้งโรงเรียนที่มีชื่อเสียงแห่งแรกในพื้นที่และสอนการอ่านเขียนภาษาละตินเรื่องราวในพระคัมภีร์และกิจวัตรของชาวคริสต์ต่างๆทั้งยังฝึกอบรมบรรดาชายหนุ่มให้เป็นมิชชันนารีซึ่งต่อมาได้เข้ามาทำหน้าที่เผยแพร่เรื่องราวของพระเยซูไปยังพื้นที่อื่นๆทั่วอังกฤษส่วนผู้หญิงจะได้รับการสนับสนุนให้ได้รับการศึกษาเป็นการทั่วไป 2. นักบุญแห่งเกาะศักดิ์สิทธิ์หลังการจากไปของนักบุญเอดานบิชอปหลายคนแห่งลินดิสฟานยังคงสานต่องานด้านการเผยแผ่ศาสนาอย่างต่อเนื่องซึ่งในบรรดานักบุญเหล่านี้นักบุญฟินนานเป็นผู้ที่ทำภารกิจได้สำเร็จโดยสามารถเปลี่ยนให้พระเจ้าซีเชอร์แบทที่2แห่งเอสเซ็กกับพระเจ้าพีดาแห่งเมอร์เซียกษัตริย์ของชาวแองโกลแซกซอนหันมานับถือคริสตศาสนานอกจากนี้ยังมีนักบุญคัตเบิร์ดซึ่งเข้าบวชในช่วงปี670ก่อนจะได้ขึ้นเป็นอธิการอารามและปฏิรูปวิถีชีวิตของนักบวชให้สอดคล้องกับหลักปฏิบัติทางศาสนาแห่งกรุงโรมท่านเป็นที่รู้จักในด้านความมีเมตตามีน้ำใจต่อคนยากจนทั้งยังมีชื่อเสียงในฐานะผู้ที่มีพรสวรรค์ในด้านการรักษาอาการเจ็บป่วยต่อมาในปี676นักบุญคัตเบิร์ดลาจากลินดิสฟานไปช่วงสั้นๆเนื่องจากปรารถนาจะบำเพ็ญเพียรมากขึ้นหลังจากนั้นในปี684นักบุญคัตเบิร์ดก็ได้รับการสนับสนุนจากพระเจ้าเอ็กฟริดแห่งเดียราให้เป็นบิชอปแห่งเฮกแซมก่อนจะย้ายกลับมาที่ลินดิสฟานหน้าที่ใหม่ที่ได้รับทำให้ชื่อเสียงของท่านนักบุญแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากในฐานะบาทหลวงผู้ทำนายและผู้รักษานอกจากนี้เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตและอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของท่านก็ได้รับการบันทึกเอาไว้แม้นักบุญคัตเบิร์ดจะเสียชีวิตไปในปี687แต่ท่านก็ยังคงได้รับการยกย่องสรรเสริญในฐานะนักบุญผู้อุปถัมภ์ของนอร์ทรัมเบียจวบจนทุกวันนี้ 3. ลัทธินักบุญคัตเบิร์ด11 ปีหลังจากการมรณกรรมของนักบุญคัตเบิร์ดนักบวชที่ลินดิสฟานได้เปิดโลงศพของท่านที่อยู่ภายในโบสถ์หลักของเกาะศักดิ์สิทธิ์ออกมาและพบว่าร่างกายของท่านนั้นไม่เน่าเปื่อยยังคงสภาพสมบูรณ์
จึงนำร่างขึ้นมาเคารพบูชาและเป็นจุดเริ่มต้นของลัทธินักบุญคัตเบิร์ดไม่นานหลังจากนั้นเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นที่แท่นบูชาของนักบุญคัตเบิร์ดก็ทำให้ลินดิสฟานกลายเป็นศูนย์กลางการแสวงบุญหลักในนอร์ทรัมเบียทรัพย์สมบัติและอำนาจของอารามก็เพิ่มพูนมากขึ้นตามไปด้วยและในไม่ช้าก็มีชื่อเสียงในฐานะศูนย์กลางการเรียนรู้ของชาวคริสต์ 4. พระวรสารลินดิสฟานเวลาล่วงผ่านไปเกาะลินดิสฟานเริ่มเป็นที่รู้จักจากงานศิลปะสไตล์แองโกลแซกซอนอันวิจิตรงดงามโดยเห็นตัวอย่างได้จากหนังสือพระวรสารวิจิตรที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากในชื่อพระวรสารลินดิสฟานพรรณนาถึงพระวรสารนักบุญแมทธิวนักบุญมาร์กนักบุญลุกและนักบุญยอนพระวรสารลินดิสฟานสร้างขึ้นประมาณปี 710-725 เขียนเป็นภาษาลาตินโดยนักบุญเอ็ดฟริดร่วมกับนักบวชคนอื่นๆก่อนจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมในศตวรรษที่ 10 เชื่อกันว่าพระวรสารนี้จัดทำขึ้นเพื่อรำลึกถึงนักบุญคัตเบิร์ดผู้เป็นที่รักของเกาะศักดิ์สิทธิ์แม้ว่าเนื้อหาข้อความที่บันทึกไว้จะมีความสำคัญแต่ภาพประกอบที่สวยงามก็นับว่ามีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และศิลปะอย่างมากในรูปแบบที่เรียกกันว่าไฮเบอร์โนแซกซอนหรือศิลปะเกาะที่หลอมรวมรูปแบบของชาวเคลต์โรมันและแองโกลแซกซอนเข้าด้วยกันนอกจากนี้หมึกสีต่างๆที่ใช้ในภาพทำมาจากวัสดุตามธรรมชาติจากดินแดนต่างๆในฝั่งตะวันตกซึ่งเป็นหลักฐานบ่งบอกถึงความมั่งคั่งและอิทธิพลของเกาะศักดิ์สิทธิ์ลินดิสฟานได้เป็นอย่างดี 5. ไวกิ้งบุกโจมตีเกาะศักดิ์สิทธิ์ในปี 793 เกาะลินดิสฟานถูกโจมตีโดยชาวไวกิ้งอย่างรุนแรงสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวแองโกลแซกซอนและหมู่ชาวคริสเตียนเป็นอย่างมากเนื่องจากเป็นครั้งแรกที่พวกไวกิ้งซึ่งถูกมองว่าเป็นพวกนอกรีดบุกโจมตีศาสนสถานในอังกฤษและเลือกที่จะโจมตีศูนย์กลางอันศักดิ์สิทธิ์ของราชอาณาจักรนอร์ทรัมเบียเหตุการณ์ครั้งนี้ยังนับเป็นจุดเริ่มต้นของยุคไวกิ้งในยุโรปอีกด้วยในบันทึกเหตุการณ์ของชาวแองโกลแซกซอนบรรยายถึงลักษณะที่น่าสยดสยองของการโจมตีอารามนี้ไว้ว่าในปีนั้นปรากฏลางร้ายรุนแรงเหนือดินแดนของชาวนอร์ทรัมเบียทั้งลมหมุนที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วฟ้าแลบและนิมิตมังกรเพลิงบินอยู่บนท้องฟ้าตามมาด้วยการขาดแคลนเสบียงอาหารครั้งใหญ่หลังจากนั้นไม่นานพวกคนนอกรีดก็บุกทำลายคริสตจักรของพระเจ้าที่ลินดิสฟานนักประวัติศาสตร์คาดการณ์ว่าเกาะลินดิสฟานน่าจะเป็นเป้าหมายที่ง่ายและน่าดึงดูดมากที่สุดสำหรับผู้รุกรานชาวไวกิ้งเช่นเดียวกับอารามแองโกลแซกซอนอีกหลายแห่งเนื่องจากที่นี่เป็นชุมชนโดดเดี่ยวและไม่มีการป้องกันบนเกาะทั้งยังมีการแทรกแซงจากราชสำนักบนแผ่นดินใหญ่เพียงเล็กน้อยดังนั้นสิ่งที่ขวางกั้นระหว่างความมั่งคั่งทางวัตถุของชาวไวกิ้งกับเกาะศักดิ์สิทธิ์จึงมีเพียงกลุ่มนักบวชผู้รักสงบสุขและปราศจากอาวุธเท่านั้นระหว่างการโจมตีนักบวชจำนวนมากถูกสังหารจับกุมหรือถูกพาไปเป็นทาสทรัพย์สมบัติส่วนใหญ่ถูกปล้นไปจากอารามจากเหตุการณ์นี้ชาวแองโกลแซกซอนบางคนถึงกับเชื่อว่าพระเจ้าทรงลงโทษนักบวชแห่งลินดิสฟานด้วยบาปที่ไม่ทราบสาเหตุอย่างไรก็ตามการโจมตีลินดิสฟานครั้งนี้คือการโจมตีครั้งแรกและครั้งเดียวที่เกิดขึ้นตรงข้ามกับพื้นที่ส่วนอื่นๆของอังกฤษที่หลายปีต่อมาการโจมตีของชาวไวกิ้งได้เพิ่มมากขึ้นและอารามแองโกลแซกซอนอีกหลายแห่งในอังกฤษก็ตกเป็นเป้าหมาย 6. นักบวชพเนจรการโจมตีของชาวไวกิ้งอาจจะเป็นสาเหตุให้ในช่วงปี 830 นักบวชแห่งเกาะลินดิสฟานต้องล่าถอยกลับเข้าไปในแผ่นดินใหญ่ก่อนที่ในปี 875 จะตัดสินใจออกจากเกาะไปตลอดกาลหินแกะสลักที่พบบนเกาะแสดงให้เห็นว่ายังมีชุมชนชาวคริสต์เล็กๆเหลือรอดชีวิตอยู่ที่ลินดิสฟานตรงข้ามกับนักบวชส่วนใหญ่ที่ใช้เวลาถึง 7 ปีเดินทางร่อนเร่ไปตามพื้นที่ต่างๆของเกาะอังกฤษพร้อมกับแบกโลงศพของนักบุญคัตเบิร์ดและสมบัติที่เหลือรอดไปด้วยก่อนจะลงหลักปักฐานที่เมืองเชสเตอร์เลอร์สตรีทภายหลังในปี 995 ร่างของนักบุญคัตเบิร์ดถูกเคลื่อนย้ายอีกครั้งก่อนจะถูกนำไปประดิษฐานไว้ที่อาสนะวิหารเดอรัมในท้ายที่สุด 7. เกาะศักดิ์สิทธิ์ในปัจจุบันในปี 1066 หลังจากที่กษัตริย์แห่งนอร์มังดีเข้าพิชิตอังกฤษคณะนักบวชเบเนดิกทีนได้เข้ามาสร้างอารามแห่งที่ 2 ขึ้นที่เกาะลินดิสฟานซึ่งซากปรักหักพังยังคงหลงเหลืออยู่จนถึงทุกวันนี้ในปัจจุบันเกาะลินดิสฟานได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีความสวยงามโดดเด่นเป็นสถานที่ดูนกหลากหลายสายพันธุ์ดึงดูดผู้มาเยือนและผู้แสวงบุญจากทั่วทุกมุมโลก
เกาะแห่งนี้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในชื่อเกาะศักดิ์สิทธิ์ส่วนชื่อของลินดิสฟานนั้นมักจะถูกใช้อ้างอิงถึงซากปรักหักพังของอารามในอดีตก่อนการเข้ามาพิชิตอังกฤษโดยนอร์มันผู้ที่ต้องการมาเที่ยวชมสามารถเข้าไปยังเกาะนี้ได้ในช่วงน้ำลงด้วยถนนทางหลวงตลอดจนเส้นทางแสวงบุญโบราณครับ